ฉันและชาวบ้านนาช้างโทนค่ะจะออกไปหาเทากันค่ะโดยนั่งรถอีม็อบนี่แหละค่ะออกไปหาค่ะไปกันเลยค่ะลุงคะธันวาคมถึงต้นเดือนมีนาคมชาวบ้านนาช้างโทนตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์จะรวมกลุ่มกันออกไปหาเทาหรือสาหร่ายน้ำจืดเพื่อนำมาทำเป็นอาหารพื้นบ้านโดยนำรถอีม็อบออกไปหาตามแหล่งน้ำธรรมชาติบริเวณน้ำปาดเป็นจุดที่ชาวบ้านนิยมไปหาเป็นประจำทุกปีค่ะเจริญเติบโตได้ดีในแหล่งน้ำใสน้ำเริ่มนิ่งหรือไหลช้าวิธีการเก็บเทาของชาวบ้านที่นี่เขาใช้สวิงช้อนเบาๆแบบนี้ค่ะเพื่อให้เศษใบไม้และเศษดินติดขึ้นมาน้อยที่สุดเมื่อช้อนขึ้นมาแล้วก็คัดแยกเศษใบไม้ออกสำหรับอายุของเทาที่กำลังกินคือไม่ควรเกิน 2-3 วันค่ะถ้าจะหาจริงๆก็คือเป็นน้ำใสๆถ้าฝนตกมาปุ๊บน้ำมันจะขุ่นเราจะสามารถหาไม่ได้ค่ะก็แถวน้ำปาดแล้วก็พวกตามริมน้ำที่มันมีน้ำไหลผ่านนะคะหรือไม่ก็ตรงที่มีหินถ้าตรงไหนมีหินเราจะใช้ไม้ค่ะไม้ปั่นเอาค่ะเก็บแล้วต้องมีหวิงค่ะมีหวิงคอยแบบทำเบาๆไม่ให้น้ำขุ่นนะคะมันจะได้เทาที่สวยค่ะฝุ่นก็ไม่เยอะค่ะอย่างเมื่อกี้นี้หนูเห็นเทาอะค่ะมันจะขึ้นอยู่ตามริมฝั่งค่ะอันนั้นเอาไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่ามันจะสกปรกเกินไปค่ะมันจะติดฝุ่นติดอะไรมากเกินไปได้แค่นี้ค่ะเทาแล้วก็กินแค่นี้ค่ะ วันนี้เราหาเทาได้มาไม่มากเนื่องจากก่อนหน้าที่ทีมงานมาถ่ายทำมีฝนตกทำให้น้ำขุ่นยากต่อการหาเทาค่ะเมื่อได้เทามาแล้วก็นำกลับไปทำอาหารพื้นบ้านกันค่ะจากที่ได้เทามาแล้วนะคะก็จะต้องนำมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะก่อนที่จะนำไปทำอาหารค่ะอาหารพื้นบ้านของเราวันนี้คือโหลนเทาค่ะเริ่มจากนำเทาที่ผ่านการล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นแล้วพักไว้หั่นมาเตรียมเครื่องมีข่าตะไคร้พริกหอมแดงผักชีมะเขือใบแมงลักน้ำปลาร้ากุ้งหอยและเทาค่ะเล็กก็ไฟกระหานใส่กระตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเครื่องใส่เสร็จแล้วก็ต้องเอาปลาใส่แล้วก็เอาห้อยมีห้อยก็ใส่ห้อยมีปลาก็ใส่ปลาเยอะเท่าไหร่ก็อร่อย ทีนี้ก็เอาเผาลงขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าเอาต้นหอมลงคือว่าเสร็จเทาสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงห่อหมกและคั่วเป็นอาหารที่ชาวบ้านที่นี่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษปัจจุบันเทายังสามารถนำมาแปรรูปเป็นขนมหรือของขบเคี้ยวขายเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะหล่นเทานะคะรสชาติออกไปทางเค็มค่ะแล้วก็เผ็ดค่ะแต่ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเทานะคะสามารถนำมาทำกินสดๆได้แต่รสชาติจะออกไปทางจืดๆค่ะเป็นอาหารที่ชาวบ้านที่นี่เขานิยมทำกินในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมค่ะ